ฝั่งตะวันออกกำลังบริษัทชลบุรีครับ的水干了，妈妈哭了，黄河的水干了，我的心碎了。早知道黄河的水干了，修他妈的铁桥是座啥呢？早知道更美美的心变了，他。Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles.เนื้อหอมที่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบสมัครที่รักเธอหลงละเมอแทบตายชักแต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอถ้าโลกยังกลมลมยังโชยไม่โรยราเดือนดับจะแนวแน่แก้ไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพงจะยอมตายหมายให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
ขอขอบคุณเอ็มซาวจากชลบุรีคมสันว่าไงฮะสะดุ้งไหมยังครับพี่เฮ้ยตื่นเลยนี่เขามากันเป็นลูกแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับคมสันนี่ตื่นหรือยัง